แล้วของมาลงได้เอาฮัลโหลค่ะฮัลโหลได้อะไรไส้ไก่โตไก่อยู่ข้างล่างนะจริงๆมันไปนอนทั้งคืนเลยใช่เขาจะชวนไปบอกไม่ได้หรอกChicken curry
หน้าของงาน บ้านไหนเนี่ยข้าวบนทีนี้นะหัว ถ้ามาเห็นนะเดี๋ยวเราต้องเห็นนะไม่เห็นแบบน้องก็ได้ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แถมมือหรือว่าจะแถมเทสเทส เป็นเมนูซาย่า เ